เรามาดูหัวข้อสุดท้ายนะครับของเชื้อเพลิงนะครับในหัวข้อนี้ก็จะเป็นเชื้อเพลิงที่ออกข้อสอบบ่อยๆนะครับก็เน้นหลักเลยก็คือเป็นเชื้อเพลิงทางเลือกนะครับหรือ alternate fuel นะครับจะเรียกอะไรก็แล้วแต่นะบางคนเรียกพลังงานทดแทนนะครับบางคนเรียกพลังงานทางเลือกอะไรก็แล้วแต่นะครับก็ให้เข้าใจตรงกันแล้วกันว่ามันเป็นทางเลือกหนึ่งเพื่อที่จะทำให้เราช่วยประหยัดปริมาณแก๊สโซลีนกับดีเซลอย่างที่พี่บอกฮะว่าถ้าเราพูดถึงปิโตรเลียมในเทปก่อนหน้านี้นะครับเราจะพบว่าปิโตรเลียมที่เราใช้ทั้ง9ชนิดเนี่ยถ้ามีรถเบนซ์นั่งก็จะดีหล่อและบีจะปาต่างและปล่อยไปเที่ยวเนี่ยก็จะเห็นว่าตัวที่เราใช้งานจริงๆเลยเนี่ยก็จะมีเพียงแค่แก๊สโซลีนกับดีเซลที่ใช้แบบมหาศาลเลยคือปริมาณใช้เยอะมากๆนะฮะนั้นแน่นอนว่าพลังงานทดแทนในที่นี้ก็คือทดแทนใครทดแทนแก๊สโซลีนกับตัวดีเซลนั่นเองที่เราจะพูดกันในหัวข้อนี้นะครับทีนี้เรามาดูกันก่อนว่ามันมีกลุ่มไหนในการทดแทนบ้างนะครับพี่พาไปดูกลุ่มแรกเลยก็คือกลุ่มของแก๊สนะฮะประเทศไทยเนี่ยนะครับมีการใช้พลังงานทางเลือกในกลุ่มของแก๊สมาได้สักหลายปีแล้วนะฮะตั้งแต่พี่เด็กๆก็มีเชื้อเพลิงทางเลือกอย่าง LPG เข้ามาแล้วนะครับแต่ว่ามันก็ทุ่นกันไปนะทั้งราคาน้ำมันด้วยทั้งความปลอดภัยด้วยนะครับก็เลยทำให้ในสมัยก่อนเนี่ยตัว LPG ก็ไม่ค่อยได้รับการนิยมเท่าไหร่นะแต่พอมาปัจจุบันเนี่ยในช่วงหนึ่งที่ราคาของน้ำมันมันดีดตัวสูงขึ้นไปมากๆเลยในช่วงสักประมาณกี่ปีอ่ะก็ประมาณช่วงปี 2008 อะไรเงี้ยราคาน้ำมันก็โอ้โหสูงดีดตัวไปสูงมากเพราะฉะนั้นมันก็เลยทำให้ตัว LPG พวกนี้มันถูกดึงกลับมาใช้ใหม่นะครับก็คือไม่ดึงกลับมาใช้ใหม่ถูกดึงกลับมาให้มีความนิยมอีกทีหนึ่งนะครับเรามาดูกันมันมีตัวไหนบ้างนะฮะตัวแรกเลยพี่แนะนำให้รู้จักกับ LPG นะฮะในหนังสือมีนะ LPG ย่อมาคำว่า liquid นะฮะ liquid petroleum gas นะครับภาษาไทยเราแปลตัวนี้ว่าเป็นอะไรนะแก๊สปิโตรเลียมเหลวนะครับก็ตรงตัวนะแก๊สปิโตรเลียมเหลวนะครับแต่ว่าชื่อทางคอมเมอร์เชียลไปบอกร้านแก๊สบอกว่าขอแก๊สปิโตรเลียมเหลวงงแน่นอนพ่อค้าแม่ค้างงนะเราจะเรียกแก๊สตัวนี้ว่าแก๊สหุงต้มนะฮะนี่คือชื่อคอมเมอร์เชียลที่รู้จักกันเป็นอย่างดีนะครับแก๊สหุงต้มในที่นี้ก็ราคาก็อย่างที่บอกก็คือเนื่องจากมันผูกพันกับกิจกรรมในครัวเรือนของประเทศเราด้วยเพราะฉะนั้นมันก็จะมีการตรึงราคาไว้บางส่วนนะฮะเพื่อไม่ให้เพราะถ้าแก๊สแพงก็อาหารก็จะแพงด้วยถูกไหมฮะก็ทำให้กลไกของเศรษฐกิจในบ้านเรามันก็อาจจะดูแหม่งๆหน่อยนะครับแต่ว่าขออนุญาตไม่พูดถึงเศรษฐกิจหรือเศรษฐศาสตร์อะไรทั้งสิ้นนะฮะไม่ใช่ก็ไม่พูดเพราะอะไรนะไม่รู้นะครับส่วนใหญ่แบบนั้นมากกว่านะฮะเพราะฉะนั้น LPG คือ Liquid Petroleum Gas นะครับก็นี่คือแก๊ส LPG ก็ซอใส่ไว้หลังรถนะฮะแล้วก็เวลาปัญหาตรงนั้นคือเวลาโดนชนแล้วถ้าแก๊สมันถังมันไม่ได้มาตรฐานในแก๊สมันก็จะรั่วออกมานะฮะแล้วก็ทำให้เกิดอันตรายได้ระเบิดได้ง่ายนะครับในขณะเดียวกันเนี่ยนะฮะในช่วงสัก10 กว่าปีที่ผ่านมาในที่นี้ก็จะมีตัวหนึ่งที่เข้ามามีบทบาทนะฮะก็คือมี CNG พี่ใช้ตัวนี้แล้วกันนะฮะ CNG คือ compressed นะฮะ compressed natural gas นะฮะหรือภาษาไทยเราใช้คำว่าแก๊สธรรมชาติอัดนะก็ตรงตัวนะแก๊สธรรมชาติอัด compress นะ compress คืออัดเอาไว้นะฮะก็อยู่ในถังใช่ไหมฮะแต่ส่วนใหญ่เวลาอยู่ในถังมักจะเขียนว่า CNG ทับ NGV ถูกไหมเวลาเขียนเนี่ยก็คือจะมีตัวหนึ่งคือ NGV ด้วยบางคนก็เลยเรียกติดปากเลยว่าแก๊ส NGV ซึ่งจริงๆ NGV ใช่แก๊สไหมไม่ใช่ฮะ NGV มาจากคำว่า natural นะ natural gas นะฮะ vehicle นะครับหรือเป็นยานพาหนะที่ใช้แก๊สธรรมชาติถูกป่ะข้างหลังที่ไม่ติดสติ๊กเกอร์ NGV เนี่ยติดเพื่ออะไรฮะติดเพื่อบอกว่ารถยนต์คันนี้ใช้เชื้อเพลิงเป็นแก๊สธรรมชาตินะจะชนอยู่จะให้ดูเราฟังดีๆนะเข้าใจไหมฮะนะนี่คือความหมายที่ว่าประเทศไทยเราให้ติดสติ๊กเกอร์บอกทั้งจริงๆ LPG ก็ต้องติดนะแล้วก็ NGV ก็ต้องติดด้วยนะฮะแต่สองคำนี้มันมาด้วยกันคือที่ถังอะถ้าที่ถังเลยนะที่ถังเนี่ยมันจะเขียนว่า CNG ทับ NGV คือถ้าพี่แปลคำนี้นะมันก็แปลง่ายๆว่ามันคือแก๊สธรรมชาติอัดสำหรับที่ใช้ในยานพาหนะสำหรับแก๊สธรรมชาติงงไหมแก๊สธรรมชาติอัดสำหรับรถยนต์ถ้าแปลสั้นๆนะมันก็จะควบไปด้วยกันได้นะครับเพราะฉะนั้นอันนี้คือกลุ่มของแก๊สที่มีการใช้งานกันโอเคไหมนะน่าจะดูไม่ค่อยสลับซับซ้อนวุ่นวายเท่าไหร่นะ
นะครับมาดูอีกกลุ่มหนึ่งนะครับดูแก๊สเสร็จแล้วพี่พาไปดูไหนๆเราดูที่กลุ่มเบนซินอยู่นะฮะก็พาไปดูแก๊สโซลีนเลยนะฮะแก๊สโซลีนเลยนะกลุ่มของแก๊สโซลีนเนี่ยแน่นอนเราต้องการเรื่องราวของการจุดระเบิดถูกไหมฮะเพราะแก๊สโซลีนเป็นตัวที่ต้องจุดระเบิดแล้วก็จะทำงานได้นะครับซึ่งในการจุดระเบิดในที่นี้เราก็เลยมีการเติมสารบางอย่างนะฮะเติมสารบางตัวให้มันกลัวไปที่จุดระเบิดได้ดีพอๆกันนะครับก็ให้มันจะได้ไปด้วยกันได้นึกภาพออกใช่ไหมฮะเพราะฉะนั้นตัวที่เราเติมลงไปก็ไม่ใช่ใครอื่นฮะก็คือกลุ่มของเอทานอลโดยเอทานอลที่เราใช้เนี่ยนะครับก็จะมีความเข้มข้นประมาณ 99.5% นะฮะ 99.5% นะฮะซึ่งถือว่ามีความเข้มข้นสูงมากนะครับก็คือเรียกได้ว่าแบบโอ้เหมือนจะเพียวอยู่แล้วนะจะเป็นเอทานอลบริสุทธิ์อยู่แล้วนะฮะซึ่งถ้าเป็นบ้านเราประเทศไทยหรือว่ากลุ่มประเทศที่เป็นอุตสาหกรรมเป็นเกษตรกรรมอย่างเช่นบราซิลเนี่ยนะฮะก็ยิ้มเลยเอทานอลเพราะว่าเอทานอลหาได้จากอะไรฮะมันสำปะหลังใช่ไหมครับแล้วก็อ้อยใช่ไหมฮะก็เอามาหมักถูกไหมฮะเอาก็ตามสมการที่เราเคยเห็นนะเนาะเอากลูโคสมาหมักเราก็จะได้เป็นเอทานอลมานะครับนี่เป็นเอทานอลเพราะฉะนั้นการเติมลงไปก็จะขึ้นอยู่กับชนิดของรถเรามีชนิดของรถแบบแรกนะฮะก็คือกลุ่ม E10 นะ E10 นะ E10 คือหมายถึงในเนี้ยเรามีขออนุญาตเขียนตรงนี้นะแก๊สโซลีนเนี่ยมีอยู่90นะฮะแล้วก็มีเอทานอลเข้มข้นเอทานอลนะฮะเขียนอะไรนะแล้วก็มีเอทานอลนะฮะเอทานอลนะฮะ 99.5% เนี่ยนะเข้มข้นเนี่ยอยู่ 10% นะฮะนี่คือกลุ่มแรกกลุ่ม E10 นะหรือ E10นะฮะ E10 เนี่ยประเทศไทยเราจะขายในนามชื่อว่าแก๊สโซฮอลถูกไหมบ้านเราเรียกแก๊สโซฮอลเลยคือจริงๆก็คือแก๊สโซลีนที่ผสมกับเอทานอลก็เลยสมัครชนสนธิเชื่อมนั้นนะก็เลยได้ชื่อเป็นแก๊สโซฮอลนะแก๊สโซฮอลก็บ้านเราก็มี2เกรดถูกไหมครับตามชนิดของเครื่องยนต์เบนซินก็คือมีแก๊สโซฮอล95แล้วก็แก๊สโซฮอล91นะ95กับ91ก็คือเลขออกเทนที่มีการพูดถึงไปก่อนหน้านี้เรื่องปิโตรเลียมนะฮะแต่ทั้ง95และ91ก็จะมีอะไรอ่ะมีเบนซินนะฮะมีเบนซินอยู่90ส่วนแล้วก็อีก10ส่วนเป็นเอทานอลนะฮะทุกวันนี้ประเทศไทยเราพัฒนาแก๊สโซฮอลมาเป็นอีก2เกรดเพิ่มเติมกลุ่มแรกก็คือกลุ่ม E20 นะฮะก็เดาได้นะ E20 ก็คือมีแก๊สโซลีนอยู่ 80%แล้วก็มีเอทานอลอยู่ 20% นะฮะนี่ก็คือ E20 บ้านเรามีเกรดเดียวเราเรียกแก๊สโซฮอล E20 ไปเลยถูกไหมครับเราไม่มีคำว่าแก๊สโซฮอล E20 91อะไรก็ไม่มีนะคือใช้เป็นเกรดเดียวกันหมดนะครับออกเทนก็ประมาณแล้วแต่นะจริงๆมันการันตีที่95แต่ว่าตามบริษัทน้ำมันเลยก็จะขายตั้งแต่95ถึง97นะครับแล้วก็ตัวต่อมาคือ E85นะ E85 ก็เดาได้นะ E85 คือมีแก๊สโซลีนอยู่ 15% แล้วก็มีเอทานอลอยู่ 85% คือสังเกตง่ายๆว่า E ในที่นี้คือเอทานอลนั่นเองถูกไหมแล้วก็เทียบเป็นเปอร์เซ็นต์กับแก๊สโซลีนกับเอทานอลได้เลยนะครับแค่นั้นเองนะนี่คือน้ำมันทางเลือกอีกตัวหนึ่งก็คือกลุ่มของแก๊สโซฮอลประเทศไทยของเราทุกวันนี้ก็ต้องบอกว่ารถยนต์รุ่นใหม่ๆเกือบทุกชนิดเกือบทุกยี่ห้อเติมแก๊สโซฮอลได้ทั้งหมดแล้วนะฮะจริงถ้าเทียบปีก็ได้แต่ปี254กว่า2545อะไรมั้งพี่ทำไม่ได้แล้วนะฮะก็รถยนต์ตั้งแต่ปีนั้นมันก็จะเริ่มเติมได้แล้วนะครับแต่ถ้าเกิดเก่ากว่านั้นนะฮะก็จะต้องใช้ตัวแก๊สโซลีนบริสุทธิ์อยู่นะครับซึ่งทุกวันนี้ก็หายากมากๆเลยว่าปั๊มยี่ห้อไหนที่ยังขายอยู่บ้างนะแต่ราคาก็สูงไปด้วยเพราะว่าตัวรัฐบาลนะฮะประเทศไทยก็มีการอุดหนุนนะฮะก็คือตรึงราคานะคือกดราคาไว้นะฮะให้ช่วยพวกแก๊สโซฮอลที่ถูกกว่าปกติด้วยคือถูกกว่าราคาท้องตลาดข้างนอกคือกดราคาไว้นะให้คนอยากมาเติมเอทานอลกันอยากมาเติมแก๊สโซฮอลกันมากขึ้นนะครับก็จะได้ช่วยเอทานอลของชาวสวนชาวไร่ด้วยนะฮะที่ปลูกอ้อยปลูกมันสำปะหลังด้วยนะครับอันนี้คือแก๊สโซลีนนะฮะตัวต่อมานะฮะตัวต่อมาคือกลุ่มของการประหยัดนะหรือการทดแทนกลุ่มของดีเซลกลุ่มของดีเซลหนีไม่พ้นนะมันก็คือกลุ่มของไบโอดีเซลอย่างที่พี่บอกครับว่าตัวดีเซลคือต้องการพวกไฮโดรคาร์บอนสายยาวๆเพื่อที่มันจะได้อัดกันแล้วความหนาแน่นสูงๆก็จะระเบิดออกมาได้ง่ายดังนั้นในการทำแล้วก็ในการผลิตไบโอดีเซลนั้นพี่มีสมการให้ดูเนาะในหนังสือมีนะครับลองเปิดดูแล้วกันนะฮะ
ในการทำปฏิกิริยาตัวนี้เราก็จะไปเอาน้ำมันมาน้ำมันพืชหรือน้ำมันสัตว์ก็ได้ก็คือเอาไตรกลีเซอไรด์มานะเอาไตรกลีเซอไรด์มานะเราก็จะเอาไตรกลีเซอไรด์ที่นี้ทำปฏิกิริยากับแอลกอฮอล์ซึ่งก็อาจจะเป็นเอทานอลหรือเมทานอลอะไรก็แล้วแต่นะฮะตรงนี้จะได้ไบโอดีเซลนะได้ไบโอดีเซลมานะครับกับอีกตัวหนึ่งก็กลีเซอรอลใช่ไหมได้กลีเซอรอลนะฮะซึ่งตัวที่เราใช้งานหลักๆเลยก็คือเป็นตัวไบโอดีเซลตัวนี้นี่เองที่เราใช้งานกันนะครับถามว่าตัวนี้มันก็ใช้แทนดีเซลได้แต่ว่ามันก็ยังมีออกซิเจนโครงสร้างอะไรมันก็ยังมีความเกะกะอยู่มันก็เรียกได้ว่ามันก็ไม่อาจจะทดแทนได้แบบ 100% มาเยอะๆแบบนี้นะครับประเทศไทยของเราเนี่ยนะครับมีไบโอดีเซลก็คือผลิตจากน้ำมันปาล์มไตรกลีเซอไรด์เนี่ยได้จากน้ำมันปาล์มเป็นหลักนะฮะแล้วก็เกรดค่อนข้างหลากหลายนะครับจริงๆถ้าเป็นย้อนกลับไปสักหลายปีกว่านี้หน่อยอาจจะเคยได้ยินคำว่าดีเซลนะฮะดีเซลB2 ดีเซล B5 นะเป้าหมายพวกนี้คืออะไรฮะก็ตามชื่อบอกเลยก็คือถ้า B2 นะฮะถ้า B2 ก็คือหมายถึงมีไบโอดีเซลเนี่ยนะมีไบโอดีเซลเนี่ยอยู่ 2% นะฮะในขณะที่ถ้า B5 ก็คือมีไบโอดีเซลอยู่ 5% นะครับแล้วอีก 95 เป็นอะไร เป็นดีเซลแล้วอีก 98 เป็นอะไร เป็นดีเซลใส่น้อยมากเลยใส่ไปนิดเดียวนะฮะใส่ไปนิดเดียวเองนะครับบางคนก็อาจจะรู้สึกโอ้โหเครื่องกระตุกจังเลยว่านะฮะใส่ดีเซลแล้วเครื่องกระตุกจังว่านะฮะใส่ไบโอดีเซลเครื่องกระตุกจังว่านะใส่ไปนิดเดียวเองฮะใส่ไปนิดเดียวเองฮะนั้นจริงๆเครื่องกระตุกอะไรนี้ก็ส่วนใหญ่ต้องบอกว่าส่วนหนึ่งมาจากอุปทานด้วยนะก็คิดเองว่าเครื่องมันต้องไม่ดีแน่เลยเติมนั่นเติมนี่ถูกไหมฮะนะก็ธรรมดาเหมือนวันไหนเราลืมฉีดน้ำหอมออกจากบ้านเนี่ยก็อาจจะรู้สึกวันนี้ตัวเราเหม็นแน่เลยทั้งที่ตัวจริงๆอาจจะไม่เหม็นก็ได้ถูกไหมฮะก็ธรรมดานะครับในอีกส่วนหนึ่งของตรงนี้นะฮะก็คือนอกจากตัวไบโอดีเซลทุกวันนี้ถ้าเราพูดถึงทุกวันนี้เลยประเทศไทยของเราเนี่ยนะครับเรากำหนดดีเซลไว้ที่ B3 ถึง B5 นะเกรดปัจจุบันนะฮะก็คือเกรดปัจจุบันที่เราใช้เนี่ยก็คือเป็นตั้งแต่ B3 ถึง B5 นะทำไมพี่ถึงใช้คำว่าถึงครับเพราะว่ามันมีอยู่ช่วงหนึ่งที่ประเทศไทยเราเกิดปัญหาคือปาล์มน้ำมันปาล์มหมดนะฮะไตรกลีเซอไรด์หายากนะครับเพราะฉะนั้นก็เลยผลิตไบโอดีเซลได้น้อยนะช่วงนั้นก็โอ้น้ำมันไบโอดีเซลแพงกว่าดีเซลปกติอีกคือไปเติมเนี่ยโอ้ไม่คุ้มนะไม่คุ้มราคาขายนะครับมันก็เลยทำให้อย่างนั้นเรามาปรับเป็นเกณฑ์กลางๆดีกว่าช่วงไหนถูกก็ใช้ B5 ไปเลยช่วงไหนแพงก็ใช้ B3 ไปเลยแต่จะเห็นได้ว่าประเทศไทยไม่เห็นปั๊มไหนก็ตามแต่สถานีน้ำมันไหนก็แล้วแต่ไม่เห็นมีใครเขียนเลยว่า B3 B5 ไม่มีครับเพราะว่ารัฐบาลบอกว่าไม่ต้องเขียนนะเพราะกลัวคนอุปทานคิดตัวเองว่าไม่ดีแน่ๆเลยนะฮะก็อุปทานไปว่าอันนี้ไม่ดีปั๊มนี้มี B3 มี B5 แน่เลยไม่ดีแน่ก็เลยรัฐบาลก็เลยประกาศว่างั้นไม่ต้องมีก็ได้ไม่ใช่ไม่ต้องใส่นะใส่แต่ว่าไม่ต้องติดติ๊กเกอร์บอกนะฮะคือถือว่ามีดีเซลเกรดเดียวไปเลยทั้งประเทศแค่นี้เองนะฮะเพราะฉะนั้นคนที่เป็นดีไซน์รถก็จะทราบว่ามันก็จะมีไบโอดีเซลอยู่ระดับนี้อยู่แล้วนะครับจริงๆมันก็ใช้ได้มาตั้งนานแหละนะฮะแต่ว่าตอนนั้นก็ค่อนข้างอุปทานเยอะนะฮะแต่ว่ารถบางคันที่เก่าจริงๆก็มีปัญหานะครับต้องย้ำนิดหนึ่งนะฮะโอเคนะครับนี่คือกลุ่มพลังงานทางเลือกนะครับที่แบ่งเป็นกลุ่มแก๊สนะฮะกลุ่มแก๊สโซลีนที่เราหาเป็นใช้เป็นแก๊สโซฮอล์แล้วก็กลุ่มที่เป็นดีเซลที่เราใช้เป็นไบโอดีเซลแทนนะครับและนี่คือทั้งหมดของเรื่องราวของเชื้อเพลิงนะครับโอเคไหมฮะเหมือนเดิมครับน้องๆที่มีความสงสัยตรงไหนที่เกี่ยวข้องกับเชื้อเพลิงน้องสามารถที่จะไลน์นะฮะไม่ใช่ไลน์ที่จะฝากคำถามนะครับมาทาง Facebook นะครับอินบ็อกซ์มาทาง Facebook แฟนเพจของเคมิก้าได้แล้วก็อาจจะคอมเมนต์บล็อกด้านล่างตรงนี้ลงมาก็ได้นะครับและนี่คือทั้งหมดของเชื้อเพลิงครับเดี๋ยวเราเจอกันที่เทปถัดไปในเรื่องราวของปิโตรเคมีนะครับโอเคทิ้งกระดาษไว้ให้เหมือนเคยในหนังสือมีส่วนใหญ่เพราะนั้นถ้าอยากจดอะไรก็จดเท่าที่มันจำเป็นนะครับโอเคทิ้งกระดาษไว้ให้ครับเดี๋ยวเจอกันเทปหน้าครับ